ค่ะกลับมาแล้วนะคะภูมิกับเบบี้จิวค่ะนี่ค่ะพี่เบบี้จะมาบอกว่าเรามีฮอลเลนใหม่ที่โตมาจากกรุงเทพนะคะ เราจะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ตุ๊ตี้นะคะที่โตมาจากกรุงเทพแล้วของโมเดลคันนี้ก็คือนี่ค่ะนี่นะคะ เป็นคนนอนแต่งทะเลนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยเป็นมุมไม้เลยนะคะเนี่ยท่านตลอดที่เบบีทำอีพามาน่ะยังไม่เคยมีเป็นตุ่มกลมๆนะคะ อันเนี้ยน่ารักมากๆเลย เราไม่รู้ว่าถ้าเราทำแล้วจะน่ารักขนาดไหนต้องรอติดตามดูนะคะบาย